ถ้าเกิดว่าเราจะย้ายท่าเรือคลองเตยออกจากกรุงเทพจริงๆเนี่ยจะย้ายไปที่ไหนคือแนวคิดนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปมันเป็นการลดขนาดท่าเรือคลองเตยใช่ไหมอยากจะให้เป็นบิ๊กโปรเจกต์ที่เป็น Public Space จริงๆหัวข้อทอล์กในวันนี้ครับทุกคนเป็นเรื่องของการย้ายท่าเรือคลองเตยเนาะที่มีกระแสมีการพูดถึงมาสักพักและมันเริ่มต้นจากท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับคุณชัชชาติเนี่ยเขาได้มีการออกพูดถึงว่าถึงเวลาหรือยังที่เราเนี่ยควรจะย้ายท่าเรือคลองเตยออกไปจากกรุงเทพแล้วก็มีการคืนพื้นที่เนี่ยให้กับคนกทมนะครับทุกคนคือปัญหาเนี่ยก็เป็นเรื่องของฝุ่นควันต่างๆเรื่องของการจราจรเรื่องของแบบมลภาวะต่างๆใดๆซึ่งก็เห็นว่าค่อนข้างน่าสนใจในเรื่องของการย้ายท่าเรือขนาดใหญ่ตรงนี้ออกไปครับทุกคนก็เลยเดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึงว่าทำไมถึงจะต้องย้ายถ้าเกิดย้ายเนี่ยจะย้ายไปที่ไหนแล้วก็ถ้าเกิดว่าย้ายไปแล้วเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นในที่ดินของท่าเรือคลองเตยตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวพูดถึงกันทั้งหมดในคลิปนี้เลยนะครับทุกคนแต่ว่าก่อนจะไปดูเป็นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับคอนโดนิวของเราด้วยนะเรื่องแรกครับทุกคนก่อนที่เราจะไปพูดถึงผลกระทบของท่าเรือคลองเตยที่มีต่อบริเวณโดยรอบเนี่ยขออนุญาตพูดถึงเรื่องขนาดที่ดินนะครับแน่นอนครับทุกคนว่าที่ดินเนี่ยอยู่ในเขตคลองเตยนะแต่ว่ารอยต่อเนี่ยจะติดอยู่กับ2ฝั่งนะครับทุกคนคือฝั่งที่เป็นทิศตะวันตกเมื่อข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามาจะเป็นเขตของพระประแดงสมุทรปราการนะครับแล้วก็จะมีจุดที่เป็นสามเหลี่ยมเล็กๆในแผนที่ตรงนี้นะครับที่จะอยู่ในเขตบางนาด้วยครับทุกคนทีนี้ต่อไปครับทุกคนเรามาดูเรื่องผลกระทบกันบ้างขออนุญาตเล่าให้ฟังก่อนสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ในกรุงเทพเลยเนี่ยมีอยู่2อย่างตอนนี้ที่คิดได้คือ1โรงกลั่นน้ำมันขนาดใหญ่เนาะแล้วก็2คือท่าเรือน้ำลึกทุกคนซึ่งณปัจจุบันนี้เนี่ย2สิ่งนี้เนี่ยวางอยู่คู่กันครับทุกคนบริเวณที่ใกล้กับตัวสุขุมวิทมากๆเลยเหมือนกับว่าเรามีโรงกลั่นน้ำมันกับท่าเรือเนี่ยอยู่ติดกับรั้วบ้านเราเลยแหละตัวโรงกลั่นครับทุกคนก็จะอยู่ในซอยสุขุมวิท64เนาะเป็นโรงกลั่นของปิโตรนัสของบางจากต่างๆเนี่ยอยู่บริเวณนี้มานานมากๆและส่วนท่าเรือก็คือท่าเรือคลองเตยหรือว่าท่าเรือกรุงเทพที่เรากำลังพูดถึงกันในคลิปนี้ครับทุกคนซึ่งแน่นอนว่าการขนส่งสินค้าที่เป็นพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเนี่ยก็จะมาส่งที่นี่เฉลี่ยแล้วนะครับทุกคนใน1ปีนะครับจะมีตู้คอนเทนเนอร์ที่เดินทางมาที่ท่าเรือคลองเตยเนี่ยเฉลี่ยแล้วนะครับประมาณ1ล้านตู้ต่อปีเลยนะทีนี้มันส่งผลกระทบอะไรกับบริเวณรอบๆท่าเรือคลองเตยบ้างเรื่องแรกครับทุกคนคือเรื่องของถนนพังถนนที่เป็นเส้นหลักที่ใช้เข้าออกท่าเรือคลองเตยเนี่ยมีอยู่ไม่กี่เส้นครับทุกคนแล้วก็ไม่ได้ขนาดใหญ่มากด้วยนะเป็นขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นถนนทางรถไฟสายเก่าครับทุกคนที่จะเชื่อมต่อระหว่างแถวๆพระโขนงพระราม4เนาะมาจนถึงสันทวุฒิบางนาถนนเส้นนี้เนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีตรงไหนเรียบเลยครับทุกคนคือเบนน่ะก็เป็นคนที่อยู่แถวนี้ประจำเนาะแล้วก็ใช้เส้นทางนี้ค่อนข้างบ่อยถนนเนี่ยไม่มีจุดไหนเรียบจริงๆเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูแบบเยอะๆเลยว่ามันเป็นหลุมเป็นบ่อตลอดทางจากการใช้งานของรถ18ล้อรถพ่วงต่างๆเนาะก็สร้างความไม่สะดวกให้กับคนที่สัญจรไปมาในบริเวณนั้นด้วยครับอีกเรื่องนึงคือปัญหาเรื่องของการจราจรที่หนาแน่นเกินกว่าขนาดถนนจะรับได้ครับทุกคนคือเส้นทางรถไฟสายเก่าเนี่ยเขาจะวิ่งไปถึงสมุทรปราการเลยใช่ไหมแต่มันจะมีจุดที่ออกไปทางด่วนออกไปบางนาตราดเนี่ยบริเวณถนนสันพวุฒิตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นช่วงพีคไทม์ช่วงที่อาจจะดึกหน่อยที่รถไม่ควรจะติดเนี่ยก็จะกลายเป็นว่ารถบรรทุกก็จะเข้าเยอะอีกก็จะติดอยู่ดีนะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าเป็นเส้นที่ค่อนข้างสาหัสเหมือนกันสำหรับทางเข้าออกท่าเรือคลองเตยบริเวณนี้นะสิ่งที่ตามมาอีกเรื่องคือปัญหาเรื่องของฝุ่นครับทุกคนคือท่าเรือคลองเตยอาจไม่ใช่ปัจจัยสำคัญหรือปัจจัยหลักมากๆที่ทำให้กรุงเทพมีฝุ่นเยอะแต่ก็ถือว่าการที่มีรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยเข้ามา1ล้านตู้ต่อปีเนี่ยก็เป็นการเพิ่มฝุ่นเพิ่มมลพิษให้กับกรุงเทพเหมือนกันถ้าเกิดมันหายไปก็อาจจะดีกว่าอะไรแบบนี้เนาะและอีกอันนึงที่หลายคนอาจจะไม่ได้นึกถึงคือการจราจรทางน้ำถ้าเรือคลองเตยเนี่ยเวลาเรือสินค้าเข้ามาเนี่ยจะต้องผ่านปากน้ำผ่านพระสมุทรเจดีย์ผ่านพระประแดงนะครับแล้วก็เข้ามาในท่าเรือคลองเตยใช่ไหมซึ่งธรรมชาติของแม่น้ำตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นโค้งที่แบบถ้าเป็นรถยนต์ก็เรียกว่าโค้งหักศอกอ่ะคือมันโค้งหนักมากๆเลยแล้วขนาดของเรือที่เข้ามาคือเป็นเรือขนาดใหญ่แทบจะทั้งหมดเลยใช่ไหมครับปัญหาที่เป็นเห็นมาตั้งแต่เด็กเลยคือการจราจรทางน้ำมันหนาแน่นมากครับทุกคนและเป็นโซนที่อุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยเหมือนกันนะครับทุกคนก็คือว่ามีทั้งเรือชนกันเรือชนเขื่อนเรือใหญ่ชนเรือเล็กเนี่ยเกิดขึ้นได้ตลอดเลยซึ่งถ้าเกิดมีการย้ายท่าเรือคลองเตยออกไปเนี่ยก็อาจทำให้อุบัติเหตุเหล่านี้เนี่ยลดลงได้เหมือนกันนะทีนี้หัวข้อต่อไปครับทุกคนถ้าเกิดว่าเราจะย้ายท่าเรือคลองเตยออกจากกรุงเทพจริงๆเนี่ยจะย้ายไปที่ไหนแน่นอนว่าก็จะไม่มีที่ไหนเหมาะไปกว่าท่าเรือแหลมฉบังใช่ไหมครับถ้าเป็นประเทศอื่นเนี่ยเขาจะมีเมืองท่าที่อยู่คู่กับเมืองหลวงเสมอในระยะที่ไม่ไกลกันมากใช่ไหมครับแต่ว่าไม่ค่อยมีประเทศที่เอาท่าเรือเนี่ยไปอยู่กลางเมืองหลวงเท่าไหร่นะเพราะว่าแหลมฉบังเนี่ยก็มีความพร้อมกว่านะครับใน
หลายๆด้านเลยแล้วก็มีการสร้างเฟสใหม่ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาค่อยๆดูกันว่าความพร้อมที่ว่าเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเรื่องแรกเลยเรื่องของการคมนาคมครับทุกคนณปัจจุบันนี้เท่าที่เห็นได้เลยคือทางด่วนมอเตอร์เวย์นะครับสามารถเชื่อมต่อตรงเข้ามายังท่าเรือแหลมฉบังแล้วก็นิคมตรงนี้ได้เลยด้วยนะครับก็สร้างความสะดวกสบายนะครับให้กับรถบรรทุกต่างๆที่เข้าออกท่าเรือนะครับรวมถึงคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับนิคมหรือว่าท่าเรือเนี่ยก็สามารถใช้เส้นทางอื่นสัญจรได้โดยไม่ต้องมาปะปนกันด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับถ้าเกิดเป็นระบบรางเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่สามารถเชื่อมต่อกับรถไฟความเร็วสูงได้นะครับในอนาคตถ้าเกิดว่าเขาสร้างครบลูปเนี่ยสินค้าจะสามารถขนถ่ายนะครับไปยังประเทศข้างเคียงแล้วก็ไปได้ถึงเมืองจีนเลยด้วยนะครับซึ่งนอกจากระบบรางที่เป็นพูดถึงเมื่อสักครู่ครับทุกคนเราจะมีการเชื่อมต่ออีกรูปแบบหนึ่งที่บริเวณจุดเชื่อมต่อระหว่างทะเลอันดามันกับอ่าวไทยด้วยตรงนี้จะเป็นจุดเชื่อมต่อที่เรียกว่าแลนด์บริดจ์ครับทุกคนซึ่งมันทำให้การขนถ่ายสินค้าตรงนี้มันโฟลว์ขึ้นเนาะไม่ต้องไปอ้อมไกลแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันสำเร็จขึ้นมาเนี่ยแหลมฉบังก็จะกลายเป็นหับสินค้าที่ขนาดใหญ่ขึ้นแล้วก็ประสิทธิภาพสูงขึ้นด้วยนะครับทุกคนทีนี้ขนาดของท่าเรือแหลมฉบังณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับมีการก่อสร้างเพิ่มเติมแล้วแหละก็คือมีเฟส2แล้วก็เฟส3นะครับซึ่งเฟส3เนี่ยพื้นที่รวมครับทุกคนจะประมาณ 8,752 ไร่นะครับมีท่าเทียบเรือรวมทั้งหมด18ท่าครับทุกคนและก็ศักยภาพปัจจุบันนี้นะครับของท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยสามารถรองรับตู้คอนเทนเนอร์นะครับได้ประมาณ11ล้านตู้ต่อปีครับประเด็นต่อไปทุกคนถ้าเกิดว่าท่าเรือคลองเตยถูกย้ายออกไปแล้วเนี่ยคนกรุงเทพจะได้อะไรจากที่ดินหลายร้อยไร่ตรงนี้ครับคือเป็นขออนุญาตแบ่งออกเป็น2อย่างนะคืออย่างแรกเลยคือโครงการที่เขามีแผนจะทำอยู่แล้วกับอีกอย่างหนึ่งคือในฐานะคนกรุงเทพเป็นอยากได้อะไรจากพื้นที่บริเวณนี้เนาะโครงการที่มีการออกข่าวมาว่าอยากจะทำอยู่แล้วคือโครงการ Smart City ในท่าเรือคลองเตยครับทุกคนอันนี้ไปขึ้นแผนที่ให้ดูเนาะเขาจะแบ่งออกเป็น3ส่วนด้วยกันครับทุกคนมีการลดขนาดนะครับของพื้นที่ท่าเรือคลองเตยเนี่ยจาก900ไร่นะครับเหลือ500ไร่แล้วก็นำ400ไร่ที่เหลือเนี่ยเปิดให้เป็นเอกชนนะครับเข้ามาร่วมลงทุนในรูปแบบของ PPP ด้วยนะโดยระยะเวลาเนี่ยจะอยู่ที่30ถึง35ปีนะครับแล้วก็รูปแบบของการพัฒนาเนี่ยก็จะเป็นมิกซ์ยูครับทุกคนคือแนวคิดนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปมันเป็นการลดขนาดท่าเรือคลองเตยใช่ไหมไม่ใช่เป็นการย้ายออกไปทั้งหมดนะครับแต่ว่าที่เอามาพูดถึงเนี่ยก็คือเห็นว่าโครงการเขาค่อนข้างน่าสนใจครับทุกคนซึ่งจากแผนที่ที่เป็นทำให้ดูนี้นะครับจะแบ่งออกเป็น3โซนคือ A B C เนาะโซน A เนี่ยจะเป็นพื้นที่เชิงพาณิชย์ครับทุกคนส่วนโซน B ก็จะยังเป็นโซนที่เป็นท่าเรืออยู่เนาะส่วนโซน C เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่อสังหาขนาดใหญ่นะครับที่มีการรองรับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับท่าเรือนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวศูนย์การค้าโรงแรมนะครับศูนย์ประชุมศูนย์กลางทางการแพทย์นะครับรวมถึงนะครับก็จะมีท่าเรือที่เป็นท่าเรือท่องเที่ยวนะครับสามารถที่จะเทียบเรือสำราญขนาดที่เป็นขนาดกลางได้ด้วยนะครับส่วนบริเวณที่เป็นชุมชนคลองเตยตอนนี้นะครับทุกคนเห็นว่ามีโครงการที่จะสร้างเป็นคอนโดมิเนียมนะครับสูง25ชั้น4อาคารรวมแล้วเนี่ย 6,144 ยูนิตนะครับแล้วก็วิธีการที่จะทรีตคนในชุมชนเนี่ยคือมีทางเลือกให้นะครับว่าจะย้ายขึ้นไปหรือว่าจะมีรูปแบบอื่นๆในการที่จะทรีตคนตรงนี้นะครับก็เป็นการเหมือนกับว่าจัดสรรพื้นที่อยู่อาศัยครับทุกคนให้กับประชาชนคล้ายๆกับตรงดินแดงนั่นแหละทีนี้อีกส่วนหนึ่งครับทุกคนอย่างที่เบนได้บอกไปคือว่าในฐานะที่เป็นคนกรุงเทพเราอยากจะเห็นอะไรในที่ดินคลองเตยตรงนี้ครับทุกคนคือขนาดที่ดินเนี่ยถ้าเป็นขนาดของท่าเรือทั้งหมดตอนนี้ที่เขาบริหารอยู่เนี่ยจะประมาณ860ไร่ได้ครับทุกคนซึ่งเป็น860ไร่ที่อยู่ริมแม่น้ำด้วยสิ่งที่เบนอยากได้อันนี้คือเป็นความเห็นส่วนตัวเลยนะคือเบนอยากได้ Public Space เยอะๆเลยครับทุกคนคือเหมือนกับว่ากรุงเทพเราเนี่ยมี Public Space ที่เป็น Free Space เนี่ยให้คนเข้าไปพักผ่อนไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยน้อยมากเลยทั้งที่เราเป็นเมืองที่มีแม่น้ำเนี่ยพาดตั้งแต่เหนือจรดใต้เลยแต่ว่าเรามี Public Space แบบนี้เนี่ยค่อนข้างน้อยเบนรู้สึกว่าด้วยโครงสร้างสังคมตอนเนี้ยมันผลักให้เราต้องหาเงินเยอะๆเพื่อเข้าถึงทรัพยากรใช่ไหมมันก็อาจจะดีกว่าถ้ามีทรัพยากรที่รัฐสร้างให้อย่างดีอยู่บริเวณริมแม่น้ำก็จะอาจจะมีนึกภาพว่าคนสุขุมวิทเลิกออฟฟิศมาก็ไปพักผ่อนกันนะครับมีอาจจะเป็นจ็อกกิ้งแทร็กยาวๆมีที่นั่งให้แบบว่าจิบเครื่องดื่มหรือพระอาทิตย์ตกเพราะว่ามันหันเข้าไปทิศตะวันตกด้วยใช่ไหมตรงเนี้ยแล้วก็เป็นวิวบางกระเจ้ากับพระอาทิตย์ตกถูกปะอาจจะมีร้านอาหารไปเปิดเป็นพื้นที่นั่งอะไรชิลๆได้อะไรเงี้ยครับทุกคนก็อยากจะให้บริหารออกมาเป็น Public Space ประมาณนั้นอาจจะมีแบบว่าอาคารบ้างเป็นพื้นที่โล่งบ้างเป็นสวนบ้างนะครับอะไรก็ว่ากันไปแต่หลักๆแล้วคือ
อยากจะให้เป็น Big Project ที่เป็น Public Space จริงๆเป็น Free Space จริงๆที่ประชาชนทุกคนสามารถเข้าถึงมันได้นั่นเองครับทุกคนคือเป็นรู้สึกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันยังไม่ค่อย stable เท่าไหร่ครับทุกคนมันยังมีความสวิงอยู่ค่อนข้างมากเนาะเนื่องจากว่าต้องมีการคุยกันหลายภาคส่วนต้องหารือกันว่าจะทำอย่างไรวิธีการคือยังไงมันจะไปแล้วจะคุ้มไหมแต่ว่าใครที่คิดเหมือนเบนนะครับก็อยากจะให้เฝ้ารอเหลือเกินว่าท่าเรือคลองเตยของเราตรงนี้จะถูกได้ออกไปไหมและสิ่งที่เราได้กลับมาจากคืออะไรบ้างซึ่งเบนคิดว่าความยุ่งยากและความยากทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นในระหว่างการย้ายท่าเรือไปเนี่ยมันคุ้มค่ากับสิ่งที่คนกรุงเทพจะได้มามันคุ้มค่ากับพื้นที่ที่ถูกคืนให้คนกรุงเทพอย่างแท้จริงครับทุกคนก็วันนี้คลิปนี้ก็จะจบลงประมาณนี้ครับทุกคนใครที่ชอบนะครับเป็นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับคอนโดนี้ของเราด้วยนะคลิปหน้าจะมาทอล์กกันเรื่องอะไรจะเป็นประเด็นไหนนะครับก็ฝากติดตามด้วยวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ